วันนี้กินข้าวคนสวยครับนี่ด้วยกันหนูเห็นพี่กินหนูก็อยากนั่งกินกับคนสวยครับผมคุ้มครับวันนี้คุ้มเลยสวัสดีครับกินแล้วที่ด้วย2 ล้อกับนายตูนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวครับก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวนะครับปลาเกียวแบบชื่อนักมวยอะครับไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวปลานะก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวแล้วร้านเนี่ยเดี๋ยวบอกพิกัดก่อนครับร้านเขาจะตั้งอยู่ที่ถนนบางกรวยจงถนอมครับผมนี่คือถนนบางกรวยจงถนอมซุ้มตรงนั้นก็คือซุ้มวัดโคนอนมหาสวัสดิ์ครับแล้วซอยเนี่ยคือจะออกไปถนนเส้นนี้จะออกไปวัดศรีเรืองบุญครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเป็นอะไรนะถ้ายูเทิร์นไปก็จะเป็นวัดศรีประวัติแต่เนี้ยอันเนี้ยอยู่ที่เขตบางกรวยครับบางกรวยจงถนอมออกไปตรงนี้ก็โรงเรียนวรรัตน์นะครับแล้วก็จะไปออกสวนผัก32ได้นะครับเดี๋ยวมาดูร้านกันเลยดีกว่านี่บรรยากาศร้านเขาเป็นไงโมโอนะแล้วก็มีร้านตัดผมตรงนี้เป็นร้านตัดผมครับได้หลากหลายสไตล์ครับวินเทจตัดผมผู้ใหญ่ตัดผมเด็กได้หมดนะครับระหว่างที่รอกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีห้องแอร์ไว้บริการด้วยนะฮะก็คือจะกินข้างนอกตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปกินห้องแอร์ข้างในนู่นก็ได้ครับไม่ชาร์จครับค่าบริการเท่าเดิมเหมือนเดิมครับกินอะไรก็จ่ายแค่นั้นนี่ก็จะมีไฮไลท์เด็ดอีกอย่างนึงนะนอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อก็จะมีกะเพราไข่ปลาหมึกเด็ดครับที่เนี่ยแจ๋วเลยต้องมาลองกันเองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูข้างในร้านกันครับใช้เรือทั้งลำเลยยกเรือมาทั้งลำเลยครับนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวแล้วเราจะได้มาเจอกับคุณปลาเกียวครับสวัสดีครับทำไมถึงว่าขายก๋วยเตี๋ยวครับไม่ไปชกมวยเหรอ ผมแซวเล่นหยอกเล่นครับพี่ชื่ออะไรเนี่ยผมยังไม่รู้จักชื่อเลยชื่อวิศวัตแซ่เฮงครับวิศวัตแซ่เฮงชื่อเล่นครับชื่อโอ๊ตครับโอ๊ตพี่โอ๊ตนะครับร้านเปิดกี่โมงพี่8 โมงถึง 5 โมงเย็น8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแล้วที่นี่มีอะไรบ้างนะไข่ปลาหมึกอะไรกะเพราไข่ปลาหมึกครับกะเพราไข่ปลาหมึกไฮไลท์เด็ดเลยของที่นี่ครับผมแล้วก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเนื้อน้ำตกครับแยกหม้อไม่มีต้มยำไม่มีอะไรฮะไม่มีครับก็จะเป็นเนื้อตุ๋นหมูครับแล้วก็น้ำตกครับผมไม่กวนแล้วครับเดี๋ยวผมไปถ่ายบรรยากาศในร้านละกันครับผมว่าบรรยากาศร้านเขาสบายๆนะแบบชิวๆน่านั่งเป็นเก้าอี้ไม้สวัสดีครับคุณเต้าหู้ครับสวัสดีครับอันนี้เจ้าของร้านคนสวยเห็นไหมสวยไหมครับ ต้องถามคุณเต้าหู้ก่อนว่าว่าไม่สวยสวยครับสวยแต่ผมยืนยันเลยถามคุณเต้าหู้ครับถามอีกทีตะกี้ถามคุณโน้ตไปแล้วถามว่าทำไมถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวเนี่ยคือเจ้าของร้านแฟนนะครับผมนักบอลนักฟุตซอลทีนี้เวลาไปแข่งที่ไหนด้วยความที่หน้าเขาจะคล้ายกับปลาเกียวเป็นนี่ปลาเกียวค่ะเขาก็เวลาคนภาคเนี่ยที่ป๊อกบ้านปูมพี่หนุ่มอะไรเงี้ยคนภาคเขาก็จะภาคชื่อปลาเกียวแมนนี่ปลาเกียวเนี่ยคนอื่นเขาก็เลยจะเรียกว่าปลาเกียวติดกันมาก็เลยกลายเป็นปลาเกียวก็เลยได้ชื่อร้านเป็นชื่อแฟนว่าก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวเลยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวปลานะเป็นปลาเกียวนั่นนึกว่ามาจากสูตรของฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นสูตรของคนมหาสวรรค์เนี่ยแหละค่ะใช้เลือดทำเลยไม่ได้มีกะทินะกะทิไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวของอยุธยาเขาจะผสมกะทิในหม้อใช่แต่ของเราไม่ของเมืองนอนนี่คือไม่มีกะทิใช่ค่ะของมหาสวรรค์ไม่มีกะทิแล้วก็มีเพจด้วยใช่เพจของร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวหมูเนื้อก๋วยเตี๋ยวปลาเกียวหมูเนื้อติดตามกันได้ที่นั่นอัปเดตกันนะแล้วก็อย่างที่บอกที่เด็ดๆของที่นี่จะมีอะไรนะถ้าเป็นซิกเนเจอร์ก็จะมีซิกเนเจอร์ที่ร้านหลายอย่างนะพี่อย่างเช่นครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือหนึ่งอย่างละมันต้องเด็ดขึ้นมาอยู่แล้วแล้วก็จะมีลูกชิ้นปิ้งเนี่ยที่คนจะมาแล้วปุ๊บก็จะส่วนมากก็จะสั่งลูกชิ้นปิ้งระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวแล้วคนที่ชอบทานข้าวก็จะเป็นข้าวกะเพราไข่ปลาหมึกก็จะเป็นรสที่จะแบบแซ่บๆจัดๆเลยเดี๋ยวต้องลองครับเดี๋ยวได้ลองต้องเป็นคนแต่ถ้าไม่ทานเผ็ดถ้ามาที่ร้านต้องแจ้งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวถ้าไม่ทานเผ็ดต้องบอกไว้ก่อนเผ็ดน้อยเผ็ดกลางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันจะเผ็ดเลย
อืม มีความจัดอยู่แล้วทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าว แล้วก็แอบเห็นป้ายนิดนึงคือ จ้ะ มีบริการ Delivery ด้วย ก็คือย่านนี้ ในซอยเนี่ยพี่ ใน ตั้งแต่ ใน ในซอยสีเรืองบูรวัดศรีเรืองบูรไปทะลุซอยสวนผัก32 ครับผม ไปทะลุพระราม5ทะลุซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยค่ะคือในย่านเนี้ยผมจะส่งให้ฟรี4 ถุงขึ้นไป ครับผม 4 ถุงขึ้นไปส่งฟรี ถามอีกทีนึงครับ เปิดปิดกี่โมง 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกาค่ะถึง5 โมงเย็น ประมาณ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเปิดปิดวันไหนบ้างค ถ้า รับ เกิดลูกค้ายังมีเล่นๆหนูก็เปิดต่อก็ยาวได้ คือเรา 4 ทุ่มหนูไปได้นะ อ่า ถ้ามีคนกินนะ เราก็ไหลๆไปได้ ไหลให้ แบบก็คือประมาณ5 โมงเย็นแต่ว่าเราไหลให้ได้ ไหลให้ ถ้ามีคนมาเราก็จัดให้ ค่ะ แล้วหยุดวันไหนบ้างครับ หยุดไม่มีวันหยุดเลยพี่ ไม่มีวันหยุด จะหยุดก็ต่อเมื่อเราพาพวกพนักงานเราไปเที่ยวหรือว่ามีธุระที่มันมีพร้อมกันจริงๆ ไม่งั้นหนูจะสลับกันหยุดนะ แล้วก็มาที่เนี่ยจะมีอะไรนะร้านตัดผม อ่า ร้านสักด้วย ใช่ค่ะ ร้านตัดผมนี่ก็จะเด่นเรื่องสไตล์วินเทจแต่ว่าก็ตัดผมรองทรงตัดผมทรงทั่วไปได้อยู่แล้วค่ะแล้วก็มีร้านสักด้วยเปิดในแอเรียเดียวกันเนี่ยเลยค่ะ งั้นไม่มีอะไรแล้วขอบคุณคุณ ค่ะ เต้าหู้มากครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหนีร้อนจากข้างนอกเข้าไปในห้องแอร์ดีกว่า ผมว่าบรรยากาศเขาน่านั่งนะ เป็นไง ชิลๆไหมเป็นโทนแบบหม่นๆหน่อยแต่นะ สวยอะ่ะ ผมชอบแล้วนะในเนี้ยแล้วผมก็ได้มาละแลไอเทมทั้งหมดของทางร้าน เดี๋ยวต้องถามคุณเต้าหู้ก่อนเจ้าของร้านยังอยู่กับผม คนสวยยังอยู่กับผม คอยประกบติดตลอด ผมถามก่อนลวกจิ้มเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ ลวกจิ้มเนื้อ100 บาท ถ้าเป็นหมู80ครับพี่ อันนี้คือเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อค่ะเนื้อ เป็นไงครับ น่ากินไหม คือเป็นบางช่วงที่ทางร้านจะเอาเนื้อเปื่อยออสเตรเลียมาให้ด้วยนะคะ มีเนื้อเปื่อยออสเตรเลียด้วย มันจะเป็นผสมกันมา อืม เป็นบางช่วงนะคะ เป็นหมู ซึ่งหนูก็จะไม่บอกลูกค้า เพราะว่ามันก็เป็นราคาเดิมหนูก็คือบางทีลูกค้าก็อาจจะเฮ้ยทำไมวันนี้เนื้อเปื่อยนุ่มหอมอะไรเงี้ยก็เราก็ไม่ได้พูดอะไรแต่จริงๆเราผสมเข้าไปให้ อ๋อ ใช้ของนอกให้ด้วย แต่เราไม่ได้บอกลูกค้า ไม่บอกเพราะมันไม่ได้มีทุกวันไงพี่ อืม ถ้าไปบอกว่าเดี๋ยวลูกค้าคาดหวัง เหมือนกับไปสร้างความ ใช่เหมือนเอ้ยทำไมวันนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเอาก๋วยเตี๋ยวลงก่อนก๋วยเตี๋ยวว่าน่ากินเห็นไหมน้ำข้นๆเดี๋ยวเจอกัน จริงๆก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยแล้วเนี่ยพี่ โอ้ยแค่นี้ก็แย่แล้วครับ จริงๆผมชอบเนื้อมากกว่านะ แต่หมูก็ผมก็กินได้แต่ผมชอบเนื้อมากกว่า อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นี่คือไข่ปลาหมึกล้วนเลยดูสิแต่ไม่ใช่น้อยๆคือนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูกันนี่ล้นช้อนออกมาขนาดเนี้ยเป็นไงน่ากินกันไหม 70 บาท 70 บาทแล้วแบบได้ขนาดเนี้ยโอ้โห จะถูกไปไหนคุณตะพูดูดิ มัน 70 บาทถูกแล้วผมพูดตรงๆเลยนะ มันต้องเน้นๆพี่เน้นๆเรากดดันไงเรากดดัน กดดัน จากที่เราเคยไปกินไข่ปลาหมึกทอดไง แล้ว วันนี้เราอยากได้เยอะเราอยากได้เยอะเราก็เขาจะมีราคาใช่ไหมไข่ปลาหมึกทอด50 60 100นึงหนูก็100นึงเลยคือหนูอยากกินเยอะไง แล้วด้วยความหวังว่าเราจะได้เยอะ ใช่ สุดท้ายมันแป๊ก แป้งมันมีแป้ง อ่า รวมกันหนูก็ ครั เล บ ยเก็บกดพอเวลาเราขายเองเราก็เอาให้เต็มที่เลย คือลูกค้ามากินเรียกว่าคุ้มแน่ ใช่ ๆ70 บาทคุณเสียไปนี่คือคุ้มอ่ะ หนูว่าคุ้มนะ ผมก็ว่าคุ้มอันจริงๆผมพูดตรงๆเลยว่าดูแล้วก็ว่าคุ้มแล้วแบบไม่ใช่อันน้อยๆคุณดูประมาณเนี้ยโอ้โหยาวกว่านี้ผมอีกอ่ะเป็นไงคุ้มจริงๆแล้วรสชาติก็คืออย่างที่บอกถ้าเกิดมาแล้วคุณไม่ทานเผ็ดคุณต้องบอกกับทางร้าน ว่าจะเอาแบบไหนเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลาง อันนี้แซ่บแน่ใช่ไหมครับเนี่ย น้องว่าอาจจะเห็นที่หน้าตาเรียบร้อยอาจจะ เอาไม่ ไม่ เดี๋ยวผมถูกใจตรงนี้แหละหน้าตาเรียบร้อย หน้าผมยังเถื่อนเลย แล้วก็ไฮไลท์ลูกชิ้นอีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องอะไรนะซิกเนเจอร์ใช่ไหมเหมือนกันลองได้เลยไหมอันนี้เราจะมีแบบเป็นแบบอะไรนะอันนี้เอ็น ปลาเป็นเอ็น เอ็นหมู แต่เป็นหมูนะคะแล้วก็เป็นเนื้อแบบเนื้อธรรมดา
ครับแล้วเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเนื้อก่อนเลยดีกว่านี่ครับเนื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ใช้กะทิครับผมที่เขาข้นๆเนี่ยคือเขาทำมาจากเลือดนะครับใช้เลือดเป็นสูตรแบบของเมืองนนท์เขานี่แหละเขาจะไม่ใส่กะทิครับน้ำข้นๆครับกลมกล่อมรสชาติจัดจ้านเลยเรียกว่าอะไรมีเผ็ดด้วยประมาณนั้นครับแล้วก็พวกอะไรนะเมื่อกี้นี่คือตับเหล็กนุ่มๆเลยครับว่าง่ายคือเข้าไปแล้วละลายเลยแล้วก็จะมีอะไรนะเอ็นแก้วมันลอยพวกนี้ครับเนื้อสดเนื้อเปื่อยราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ชามไม่อยากพี่ ครับผม 40 บาท 40 บาทถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ค่ะ แล้วถ้าเป็นหมูล่ะครับ 35อร่อยไหมพี่ถามจริง อร่อยครับจริงๆผมพูดจริงๆนะ อร่อยบอกต่อไม่อร่อยเงียบไว้ อร่อยเพราะส่วนมากเนี่ยที่เราไปกินเนี่ยเราจะต้องเจอกับกะทิใช่ไหมแต่อันนี้เราเป็นเลือดเราไม่ใช่กะทิผมว่าอร่อยนะอันนี้อร่อยคือแบบเราได้รสชาติแบบดั้งเดิมอ่ะหมดไปแล้ว1 อย่างครับแห้งผมวิดน้ำแห้งอร่อยไหมอร่อยคิดดูแล้วกันแล้วก็ที่ชูเลยลูกชิ้นหมูไม้ละเท่าไหร่ครับคุณลูกเนี่ย 10 บาทค่ะ ต้องเรียกว่าประมาณว่าไหนกินเพลินๆเลยเคี้ยวเพลินๆกินเพลินๆครับเพลินๆอร่อยแต่นี่ซิกเนเจอร์หลักๆเนี่ยผมมาวันนี้ผมอยากจะกินอยู่2 อย่างก็คือก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กะเพราไข่ปลาหมึกนี่ครับอย่างที่บอกครับไม่ได้อวยคุณต้องมาลองกันเองเนี่ยอร่อยจริงๆคุ้มๆเลยอ่ะใส่เข้าปากคำแรกนี่แบบพูดได้เลยว่าอร่อยแล้ววันนี้แบบโชคดีเลยนะผมมานี่โชคดีจริงๆนะปกติกินข้าวเนี่ยผมจะไม่ได้กับใครนะอยู่คนเดียวเลยนะวันนี้นี่เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูวันนี้กินข้าวคนสวยครับนี่ ด้วยกันหนูเห็นพี่กินหนูก็อยากได้นะ นั่งกินกับคนสวยครับผมคุ้มครับวันนี้คุ้มเลย70 บาทคุ้มครับโคตรคุ้มอ่ะกลมกล่อมครับอันนี้ไม่เผ็ดมากผมรับได้เลยไม่เผ็ดมากอร่อยแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้จะให้ผมใส่เข้าไปทุกอย่างไม่ไหวแน่ๆครับและอร่อยจริงๆต้องมองกล้องอร่อยจริงๆครับคือผมไม่ได้อวยที่ผมกินไปนะแล้วอย่างที่บอกนี่ผมบอกไปอย่างหนึ่งเขามีกากหมูเจียวมาเชื่อไหมผมกินก๋วยเตี๋ยวแล้วผมลืมเลยอร่อยจนผมลืมแล้วก็อร่อยครับไม่เหนียวทั้งนุ่มและกรอบอันนี้ไม่เหม็นหืนเจียววันต่อวันใช่ไหมครับเนี่ยไม่เหม็นหืนเลยไม่มีหอมๆเลยไข่ปลาหมึกอีกถ้าเกิดคือทุกเช้าหนูจะลองชิมก่อนนะร้านที่ส่งมาบางทีมันอาจจะโกหกเราหรือเปล่าเราไม่รู้ใช่ไหมเราก็เลยต้องกินทุกวันจนหนูอ้วนนะพี่ เราต้องคือเราเป็นเจ้าของร้านเราต้องลองชิมเองด้วยทุกเช้าตรงก๋วยเตี๋ยวหนูกินก่อนเลยมีอะไรผิดแปลกอะไรไหมคือไม่กินเนื้อแต่เราก็ชิมน้ำด้วยกินน้ำเอาขนาดคนไม่กินเนื้อเพื่อลูกค้าต้องกินเองด้วยทุกอย่างในเจ้าของร้านต้องโดนก่อน ไม่ปลอดภัยหรืออันตรายเจ้าของร้านเป็นคนรับประกันเนี่ยชัวร์สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผมมีตบมือด้วย